ทำไมคนส่วนใหญ่จึงยังไม่รวยสักทีนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเองก่อนที่ผมจะตอบคำถามทำไมคนส่วนใหญ่จึงยังไม่รวยสักทีผมขออธิบายถึงข้อเท็จจริงในโลกใบกลมๆใบนี้ก่อนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คนทุกคนในโลกนี้จะรวยกันทุกคนทุกอย่างมักจะเป็นไปตามกฎ 20-80 นั่นคือคนรวยคือคนจำนวนประมาณ 20% ของคนในโลกใบนี้ส่วนคนอีก 80% คือคนจนและคนฐานะปานกลางนี่คือสัจธรรมของโลกใบนี้กลับเข้าสู่คำถามทำไมคนส่วนใหญ่จึงยังไม่รวยคำว่าคนส่วนใหญ่ในที่นี้หมายถึงคนจำนวน 80% นั่นเองและคนส่วนน้อยก็คือคนประมาณ 20% คนกลุ่มนี้คือกลุ่มคนรวยซึ่งในความรวยของคน 20% ก็อาจจะแบ่งเป็นรวยมากและรวยมากที่สุดอะไรประมาณนั้นการหาคำตอบว่าคนส่วนใหญ่ทำไมจึงยังไม่รวยจะต้องไปดูที่ mindset และพฤติกรรมอันเป็นผลสืบเนื่องมาจาก mindset ของผู้คนในกลุ่มนี้ว่าเขามี mindset และมีพฤติกรรมหรือนิสัยอย่างไรนั่นเองและต่อไปนี้คือ5คำตอบที่พอจะเป็นคำตอบสำหรับคำถามคนส่วนใหญ่ทำไมจึงยังไม่รวยสักทีมาเริ่มกันเลยครับคำตอบที่1คนส่วนใหญ่ไม่สร้างทักษะที่จะช่วยสร้างความมั่งคั่งหรือความรวยทักษะที่จะช่วยสร้างความมั่งคั่งในโลกยุคดิจิทัลได้แก่ทักษะในการเขียนเช่นเขียนโปรแกรมทักษะในการตลาดเช่น copywriting ทักษะในเรื่อง digital marketing ทักษะในการทำคอนเทนต์สำหรับโซเชียลมีเดียและทักษะในการสร้างความมั่งคั่งอื่นๆแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ไม่พยายามสร้างทักษะเหล่านี้สาเหตุหลักๆก็คือคนส่วนใหญ่ชอบอะไรที่ง่ายๆอยากได้มากๆอยากได้เยอะๆและอยากได้สิ่งเหล่านั้นในเวลาอันรวดเร็วซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นคือแบบว่าลงทุนน้อยแต่ต้องการได้กำไรมากๆเข้าทำนองที่ว่าของถูกของฟรีไม่มีในโลกนั่นเองคำตอบที่2คนส่วนใหญ่ถูกฝังหัวด้วยโมเดลมนุษย์เงินเดือนตั้งแต่ผมจำความได้คำสอนที่ถูกปลูกฝังเข้ามาในหัวของผมก็คือต้องได้เป็นเจ้าคนนายคนต้องเป็นข้าราชการมีเงินต้องเอาไปฝากธนาคารหรือถ้าเป็นแบบทั่วๆไปก็คือมีงานดีๆเงินเดือนสูงๆในบริษัทที่มั่นคงมีโบนัสเยอะๆอะไรประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ถูกสั่งสอนหรือถูกโปรแกรมลงไปในสมองเมื่อ mindset ถูกโปรแกรมด้วยโมเดลมนุษย์เงินเดือนที่ใช้เวลาไปแลกกับเงินดังนั้นจึงทำให้คนส่วนใหญ่ยากที่จะพบกับความมั่งคั่งไม่ใช่เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เก่งหรือไม่ฉลาดนะแต่เป็นเพราะเขาไม่ได้ถูกโปรแกรมในการสร้างความมั่งคั่งแต่ถูกโปรแกรมให้ใช้เวลาแลกกับเงินนั่นเองทางเดียวที่จะทำให้หลุดจากกลุ่ม 80% ก็คือต้องเปลี่ยนจากการใช้เวลาแลกเงินมาเป็นใช้คุณค่าหรือ value หรือสินทรัพย์มาสร้างเงินซึ่งในยุคนี้สินทรัพย์สร้างกันได้ง่ายมากโดยเฉพาะสินทรัพย์ดิจิทัลข้อแนะนำของผมก็คือใช้ Hybrid Model นั่นคือเราอาจจะทำงานด้วยการใช้เวลาแลกกับเงินในขณะเดียวกันก็ใช้เวลาที่เหลือในการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีมูลค่าเพื่อสร้างเงินจากสินทรัพย์เหล่านี้แต่ถ้าเป็นผมเลือกที่จะสร้างสินทรัพย์แล้วให้สินทรัพย์เหล่านี้สร้างเงินให้ผมแบบไม่รู้จบคำตอบที่3คนส่วนใหญ่อาจจะยังมองว่าการสร้างรายได้จากออนไลน์มันดูไม่ดีดังที่กล่าวไปแล้วในคำตอบที่2นั่นคือการสร้างความมั่งคั่งที่ดีที่สุดก็คือการสร้างความมั่งคั่งจากสินทรัพย์โดยเฉพาะสินทรัพย์จากดิจิทัลแต่คุณทราบไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังลังเลที่จะคว้าโอกาสทองนี้สาเหตุคืออะไรคุณรู้ไหมคำตอบก็คือคนส่วนใหญ่ยังมีความรู้สึกว่าการสร้างรายได้จากออนไลน์จากโลกดิจิทัลมันดูไม่ดีหากไปพูดคุยกับใครคนมักจะสงสัยว่ามันคืออะไรมันยังไงนะการสร้างรายได้จากออนไลน์เนี่ยมันจะยั่งยืนไหมและอื่นๆอีกมากมายผู้คนส่วนใหญ่ยังคงยึดมั่นกับโมเดลมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้ที่แน่นอนในทุกเดือนมากกว่าที่จะพาตนเองมาสู่ความคลุมเครือที่เขารู้สึกว่ามันไม่แน่นอนคำตอบที่4คนส่วนใหญ่ชอบทำตัวให้เป็นเหยื่อหรือเป็นทาสสิ่งรอบๆตัวคุณเชื่อหรือไม่ว่าคนส่วนใหญ่มักคิดว่าตนเองกำลังตกเป็นเหยื่อแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นจากฉันแต่มันเกิดขึ้นจากคนอื่นๆหรือเหตุการณ์ภายนอกหรือสิ่งรอบๆตัวฉันทำอะไรไม่ได้หรอกฉันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกนี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าคนส่วนใหญ่ชอบทำตัวเป็นเหยื่อ
เมื่อโทษดินโทษฟ้าโทษหมาโทษแมวโทษคนอื่นโทษเหตุการณ์โทษสิ่งรอบข้างสิ่งที่ตามมาก็คือคนส่วนใหญ่จะหลงลืมที่จะหันมาดูตนเองเมื่อไม่กลับมาดูตนเองการปรับปรุงการพัฒนาตัวเองก็จะไม่มีหรือมีก็น้อยมากคุณเป็นแบบนี้หรือไม่ครับคำตอบที่5คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเครื่องมือที่ช่วยทวีพลังในการสร้างความรวยสมมุติว่าเวลาเราจะยกของที่มีน้ำหนักมากๆเราคงจะยกไม่ไหวเราจำเป็นจะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงในการสร้างความมั่งคั่งหรือความรวยก็เช่นเดียวกันเราต้องรู้จักใช้เครื่องทุ่นแรงหรือสิ่งที่จะช่วยทวีพลังของเราเครื่องมือทวีพลังนี้เรียกสั้นๆว่าเครื่องมือ 4C C ตัวแรกคือ Community หรือชุมชนหรือกลุ่มต่างๆยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณสนใจหรือที่คุณกำลังทำคนกลุ่มนี้ทำให้เราสามารถเรียนรู้ที่จะไปสู่ความสำเร็จได้คนที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งต้องรู้ว่าผู้คนที่จะช่วยพวกเขาได้คือใครและอยู่ที่ไหน C ตัวที่2คือ Capital หรือแหล่งเงินทุนคนที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งต้องรู้จักใช้เงินต่อเงินต้องรู้จักใช้เงินของคนอื่นมาต่อยอดในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตนเองหรือธุรกิจ C ตัวที่3คือโค้ดหรือวิธีหรือแนวทางหรือหนทางในการสร้างความมั่งคั่งและ C ตัวที่4นั่นคือคอนเทนต์ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญยิ่งในการสร้างความมั่งคั่งในโลกยุคดิจิทัลคุณล่ะครับตอนนี้ใช้ C ตัวไหนอยู่บ้างนั่นคือ5คำตอบที่พยายามตอบคำถามที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงยังไม่มั่งคั่งหรือยังไม่รวยแต่ใน5คำตอบที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนั้นสามารถสรุปได้เป็น2ประเด็นที่1 mindset จะเป็นตัวบอกว่าคนคนนั้นจะมั่งคั่งหรือไม่มั่งคั่งคุณมี mindset แบบไหน mindset แบบมนุษย์เงินเดือนที่ใช้เวลาแลกกับเงินหรือ mindset แบบ hybrid แบบผสมผสานกล่าวคือใช้เวลาแลกเงินและใช้เวลาบางส่วนไปสร้างสินทรัพย์ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้คุณแบบไม่ต้องใช้เวลาแลกกับเงินหรือ mindset แบบผู้ประกอบการที่โฟกัสเวลาส่วนใหญ่ไปในการสร้างสินทรัพย์ที่สามารถสร้างมูลค่าได้อย่างไม่สิ้นสุดโดยไม่ต้องใช้เวลาแลกกับเงินดังนั้นจึงมีอิสรภาพทั้งทางเวลาและอิสรภาพทางการเงินและประเด็นที่2คุณมีทักษะหรือสกิลเซ็ตที่พร้อมรองรับการสร้างเงินในแต่ละโมเดลหรือยังเอาละครับสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือคุณต้องเลือกครับเลือกที่จะอยู่ในกลุ่ม 20% หรือเลือกที่จะอยู่ในกลุ่ม 80% ชีวิตของคุณต้องตัดสินใจเองครับเพราะไม่มีใครจะรู้ดีไปกว่าตัวคุณว่าอะไรคือความสุขที่คุณต้องการก่อนจบพอดแคสต์นี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และหากต้องการสนับสนุนช่อง Strategic Man ทุกท่านสามารถกดขอบคุณหรือซุปเปอร์แตงค์ให้กับช่อง Strategic Man ได้เลยครับผมขอจบพอดแคสต์ตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับในพอดแคสต์ตอนต่อไปขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จรวยๆเฮงๆครับนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง